บันทึกเดินทาง EP นี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟจากทบิลิซีไปเที่ยวบาทูมีเมืองชายฝั่งติดทะเลแบล็กซีเมืองนี้นะคะอยู่ติดกับพรมแดนประเทศตุรกีแถมเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากทบิลิซีค่ะและบอกเลยว่าที่นี่ไม่เหมือนเมืองไหนในจอร์เจียเมืองที่มีทั้งตึกสูงระฟ้ามากมายแต่ก็ยังมีเสน่ห์ของย่านเมืองเก่าเมืองที่บรรยากาศคึกคักแล้วก็เป็นเมืองที่คนจอร์เจียเองก็นิยมมาเที่ยวกันในช่วงซัมเมอร์บาทูมีจะสวยแค่ไหนตามไปดูด้วยกันเลยค่ะเช้าวันนี้เราเรียกโบ๊ทจากที่พักนะคะให้ไปส่งที่สถานีกลางสเตชันสแควร์ซึ่งจะอยู่ติดกับสถานีรถตู้มาชุดก้าที่จะไปเมืองอื่นๆในจอร์เจียค่ะภายในสถานีชั้นบนสุดจะมีฟู้ดคอร์ทใครที่มีเวลาเหลือก็มานั่งรอได้เลยส่วนจุดขายตั๋วนะคะจะอยู่ที่ชั้น3นะแต่เราจองผ่านเว็บไซต์มาแล้วนะคะซึ่งรถไฟที่เราจะนั่งวันนี้เป็นรอบ 10:25 นาทีขบวน 808 ทบิลิซีบาทูมีโดยจะต้องไปขึ้นที่แพลตฟอร์มหมายเลข1ซึ่งจะอยู่ชั้น2นะทุกคนและนี่ก็คือบรรยากาศภายในรถไฟ2ชั้นของเราค่ะจากทบิลิซีถึงบาทูมีระยะทางประมาณ380กิโลตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนรถไฟแล้วนะคะเราจะใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงครึ่งถึงเมืองบาทูมีนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะสำหรับตั๋วที่เราจองมานะคะจะเป็นแบบ Economy Class ซึ่งตอนจองเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะนั่งชั้นบนหรือชั้นล่างและใครที่อยากได้วิวทะเลเหมือนกันก็ให้จองที่นั่งฝั่งขวาของขบวนรถไฟนะทุกคนเพราะช่วงก่อนจะเข้าเมืองบาทูมีรถไฟจะวิ่งเลียบชายฝั่งทะเลแบล็กซีแบบนี้เลยค่ะนั่งนอนมาเกือบ6ชั่วโมงตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟบาทูมีแล้วค่ะสำหรับการเดินทางจากสถานีรถไฟเข้าเมืองวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือการเรียกโบค่ะเพราะระยะทางไม่ได้ไกลมากประมาณ 10-15 นาทีก็ถึงนะทุกคนส่วนเรานะคะพอลงจากขบวนรถไฟก็เรียกโบให้ไปส่งที่พักของเราเลยค่ะจะบอกว่าพอมาถึงบาทูมีนะคะที่นี่เป็นเมืองแรกที่เรารู้สึกว่าไม่เหมือนเมืองไหนในจอร์เจียเลยบรรยากาศคือดูเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเมืองที่มีความซัมเมอร์มากๆเลยค่ะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะที่พักแรกในเมืองบาทูมีที่นี่นะคะมีชื่อว่า Orbit City Batumiเป็น Skyscraper ที่มีทั้งหมด55ชั้นค่ะส่วนห้องนี้นะคะอยู่บนชั้น47คือสูงแบบขาสั่นมากแต่ก็จะได้เห็นวิวทะเลแบล็กซีแบบจุกๆที่มองเห็นไปถึงฝั่งประเทศตุรกีกันเลยทุกคนแล้วเมืองนี้จะมีอะไรให้เที่ยวบ้างตามไปดูด้วยกันเลยค่ะและพิกัดแรกแน่นอนว่าก็ต้องเป็นบาทูมีบีชค่ะซึ่งจากที่พักของเราแค่เดินข้ามถนนไปก็ถึงหน้าหาดเลยบาทูมีบีชเป็นชายหาดที่อยู่ติดกับทะเลแบล็กซีหรือที่เราคุ้นหูกันว่าทะเลดำนั่นเองทุกคนและหาดนี้ก็มีความยาวถึง7กิโลเลยค่ะตามชายหาดก็จะมีร้านขายขนมขายน้ำผลไม้ขายไอติมแถมยังมีกิจกรรมให้ทำไม่ว่าจะเป็นการเช่าสกูตเตอร์หรือการเช่าจักรยานเพื่อปั่นไปตามแนวชายหาดซึ่งเขาจะมีเลนสำหรับเดินและสำหรับจักรยานโดยเฉพาะเลยค่ะใครที่ตามมาเที่ยวเราเจอผู้ชายคนนี้อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะเขาคือคนขายซามโมซาทุกคนจะบอกว่า Energy คือมาเต็มมากแถมอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะcan be two tastes of them and first taste is more sweet more สำหรับใครที่จะตามมาพักในย่านนี้เหมือนกันนะคะก็คือจะบอกว่าโลเคชันเนี้ยจะอยู่บริเวณกึ่งกลางของหาดบาทูมีบีชพอดีซึ่งก็จะเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแล้วก็บรรยากาศคึกคักทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะพิกัด
ถัดมานะคะเราจะไปเที่ยวย่านเมืองเก่ากัน ซึ่งวันนี้เราจะนั่งรถเมล์ไปกันค่ะ ใครที่มีบัตรเมโทรมันนี่ที่ใช้ในทบิลิซีอยู่แล้วก็สามารถใช้แตะขึ้นรถเมล์ที่นี่ได้เลยนะคะ ราคาเที่ยวละ 0.8 ลารีและจุดเช็คอินแรกที่เรามาถึงก็คือยุโรปสแควร์ค่ะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่คือยุโรปมากๆ ตึกในย่านนี้ก็จะเป็นสไตล์ยุโรปทั้งหมด เดินไปทางไหนก็สวย ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะเป็นเดือนกรกฎาคมซึ่งก็จะเป็นฤดูร้อนของประเทศจอร์เจีย และแน่นอนว่าบาทูมีนะคะก็เป็นเมืองพักร้อนที่คนจอร์เจียเองเขาก็นิยมมาเที่ยวกันค่ะ จริงๆแล้วย่านโอทาวน์นะคะก็มีที่พักให้เลือกมากมายสำหรับใครที่อยากอยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวเราว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งย่านที่น่าพักเหมือนกันค่ะถัดจากย่านโอทาวน์นะคะเดินต่อมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับสถานีอาร์โกเคเบิลค่ะซึ่งเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวเมืองบาทูมีกันค่ะเคเบิลคาร์ที่นี่นะคะจะมีค่าขึ้นคนละ30 ลารีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ400 กว่าบาทโดยราคานี้จะรวมทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะและต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถซื้อแบบ one way ticket แล้วเดินลงได้เพราะว่าที่นี่ไม่มีทางเดินลงนะคะทุกคนถามว่าราคานี้จะคุ้มไหมตามไปดูด้วยกันเลยค่ะกระเช้าขึ้นมาประมาณไม่ถึง10 นาทีนะคะเราก็จะมาถึงสถานีด้านบนพอลงจากแคบบินเดินมาก็จะเจอเด็กกว้างๆแบบนี้เลยซึ่งก็จะมีทั้งร้านอาหารมีคาเฟ่แล้วก็มีจุดชมวิวค่ะเราใช้เวลาเดินเล่นอยู่ข้างบนก็ประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ลงนะทุกคนซึ่งราคานี้ก็ได้วิวสวยสะใจแบบที่ทุกคนเห็นเลยแต่ส่วนตัวนะคะจะมีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่หนึ่งเรื่องก็คือเขาจะบังคับให้เรานั่งกับคนอื่นถึงแม้ว่าคนจะไม่ได้เยอะแล้วแคบบินก็ไม่ได้เต็มด้วยค่ะจากสถานีเคเบิลคาร์นะคะเราก็เดินต่อมาจนถึงโซนมารีนาซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นโซนท่าเรือแล้วก็เป็นจุดจอดของเรือท่องเที่ยวต่างๆค่ะถ้าเราเดินตามแนวท่าเรือมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเจอกับชิงช้าสวรรค์และตรงนี้เองจะเป็นที่ตั้งของอาลีแอนนิโนค่ะงานศิลปะที่เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบาทูมีที่แสดงถึงความรักระหว่างผู้ชายและผู้หญิงซึ่งทุกๆ10 นาทีเขาจะเคลื่อนตัวเข้าหากันจนรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยที่แผ่นเหล็กของทั้งสองฝั่งไม่แตกกันเลยค่ะบรรยากาศในช่วงซัมเมอร์ที่นี่บอกเลยว่าดีต่อใจมากและอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะเราต้องไม่พลาดไอติมไวน์ใครมาอย่าลืมไปลองชิมกันนะก่อนจบคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่จะตามมาเที่ยวบาทูมีเหมือนกันเราจะขอป้ายยาที่พักอีกหนึ่งที่ค่ะที่ส่วนตัวเราชอบมากและที่นี่นะคะมีชื่อว่า Orbit Beach Tower ค่ะซึ่งจะอยู่ถัดมาจาก Orbit City ไปทางฝั่งแอร์พอร์ตนะทุกคนที่นี่นะคะอยู่ติดกับสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็ยังอยู่ติดกับห้างเมโทรซิตี้มอลล์ด้วยค่ะและวิวที่ได้ก็จะเป็นวิวสวนสาธารณะและทะเลแบล็กซีไปจนถึงฝั่งประเทศตุรกีกันเลยทุกคนโซนนี้นะคะบอกเลยว่าบรรยากาศจะเงียบสงบมากกว่าแล้วส่วนตัวเราว่าชายหาดก็สวยกว่าด้วยค่ะส่วนการเดินทางจากตรงนี้ไปย่านโอทาวน์ใช้เวลาประมาณ10 นาทีหรือถ้าจะไปสนามบินบาทูมีก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีเหมือนกันค่ะสำหรับรีวิวพิกัดเที่ยวแบบละเอียดพร้อมที่พักทั้ง2 แห่งที่เราพักในเมืองบาทูมีนะคะก็ตามไปอ่านกันได้ในลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน
และทั้งหมดนี้ก็คือบาทูมีเมืองชายฝั่งแห่งทะเลแบล็กซีของประเทศจอร์เจียค่ะ ขอบคุณที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ